บางทีเราอาจจะต้องเดินในทะเลเหมือนกับเปโตร When you step out, you will receive the supernatural support. เมื่อเรากล้าย่างกล้าออกไปเราจะรู้ถึงการจุดขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่คนสามัญทั่วไปไม่อาจเข้าใจได้ Jesus tells us to get out of the boat, then He will be with us. พระเยซูคริสต์เจ้าได้เรียกพวกเราให้ออกจากเรือนั้นแล้วพระองค์จะทรงอยู่กับพวกเรา But we have the tendency to sink. แต่ว่าเมื่อเรากล้าออกไปแล้วเรามีความโน้มเอียงที่จะจมลง Don't be surprised Yeah. if we sink sometimes. แต่อย่าได้แปลกใจที่บางครั้งเราก็อาจจะจมบ้าง Human nature is to sink. ธรรมชาติของมนุษย์เราก็จะต้องจม Human nature is to take our eyes off Jesus and suddenly realize what we are doing. เราเป็นมนุษย์เราจะต้องหันไปมององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเสมอเมื่อเรามองพระองค์เราก็จะเรียนรู้ว่าเราจะได้รับอะไรจากพระองค์ But always remember that Jesus can pick us up. และให้เราจำไว้เสมอว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าสามารถที่จะดึงเราออกมาได้ But how will we know if we don't ever want to go out from our boat? ถ้าเราจะเรียนรู้ได้อย่างไรถ้าหากว่าเราไม่กล้าออกจากเรือ I believe that inside of us all is a still small voice calling us and telling us that there is more to life than sitting on the boat. และข้าพเจ้าก็เชื่อมั่นว่าเรามีเสียงเล็กๆที่จะเรียกเรากระตุ้นเตือนเราให้ออกจากเรือแทนที่เราจะนั่งอยู่นิ่งๆในเรือ I know we say to ourselves, God helps them to them who helps themselves. และพระองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะทรงช่วยทุกคนที่พวกเราทุกคนที่จะยินดีเริ่มต้นช่วยตัวเอง We don't want to give God our all because deep down we want to control our own destiny. บางทีเราต้องการที่จะควบคุมแนวทางทิศทางที่เราจะไปของเราเอง But always remember that we never had control of our destiny to begin with. เราต้องรู้อยู่เสมอว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมจุดหมายปลายทางของเราได้ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ควบคุมจุดเริ่มต้นของเราเอง We don't have it now and we don't have it tomorrow. เราอาจจะไม่ได้มีอย่างนี้และเราอาจจะไม่ได้มีในวันรุ่งขึ้น Do we trust in the world around us? เราเชื่อโลกภายนอกรอบๆตัวเราเองหรือเปล่า Or do we trust in the one who created us? หรือว่าเราเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้สร้างพวกเรา Any day we wish we can discipline ourselves to change it all. แต่เราสามารถที่จะควบคุมตัวเราเองที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด Any day we wish we can open the book that will open our mind to new knowledge. และทุกวันที่เราต้องการเราสามารถที่จะเปิดพระธรรมของพระองค์แล้วก็เพื่อที่จะเปิดจิตใจของเราตลอดเวลา Any day we wish we can start a new activity. แต่ละวันเรารู้ว่าเราจะเริ่มต้นกิจกรรมของเรา Any ใหม่ day we wish we can start the process of life change. และทุกวันเราสามารถที่จะเริ่มต้นรู้ว่ากระบวนการการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเป็นอย่างไร We can do it instantly. We can do it next week, next month, or we can do it next year. เราจะทำได้แล้วในเดี๋ยวนี้หรือว่าในวันถัดไปหรือว่าในปีถัดไป Or we can also do nothing. หรือว่าเราจะไม่ทำอะไรเลย If the idea of having to change ourselves makes us uncomfortable, we can remain as we are. เราคิดถ้าเรามีความคิดว่าเราจะใช้ตัวของเราเองเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะครับเราก็จะต้องรู้ว่าตัวเราเองคือใคร We can choose rest over labor. เราเลือกที่จะหยุดพักหรือว่าเลือกที่จะเป็นเหนื่อยก็ได้ The choices are ours to make. การเลือกนั้นคือตัวเราเองคือเลือก If we don't like how things are, change it. ถ้าเราไม่คิดว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลง We have the ability to totally transform every area in our lives. เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเราเองทั้งหมดในทุกด้านในชีวิตของพวกเรา And it all begins with our very own power of choice. และมันเริ่มต้นจากพลังแห่งการเลือกของเรา And then you must make a very, very good choices that will bring life. และเราจะต้องเลื
เลือกทางเลือกที่ดีที่จะนำไปสู่ชีวิตของเรา happiness and joy into our และ daily ก็ lives. ความสุขและความยินดีในชีวิตของพวกเรา As the speaker closes her sermon, ในขณะผู้เทศนากำลังหยุดการเทศนาของเขา she's telling the congregation, แล้วก็บอกให้กับผู้ฟังว่า if you have your old habits, throw them in the water. บอกว่าถ้าท่านมีนิสัยเก่าๆให้เอานิสัยเก่าๆนั้นโยนทิ้งไปที่น้ำเสีย If you have your weaknesses, throw them in the water. ถ้าท่านมีความอ่อนแอสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ท่านโยนทิ้งในน้ำเสีย If you have vices, like smoking, drinking, throw them in the ถ้า water. หากว่าท่านติดสุราท่านติดบุหรี่เอาสิ่งนั้นทิ้งไปที่น้ำเสีย Throw them all in the river, ทิ้งลงไปในแม่น้ because God will help you, ำเพราะว่าพระเจ้าจะทรงช่วยท่าน will heal you, and take care of you. จะรักษาท่านและจะปกปักดูแลท่าน But then the closing song followed. และก็หลังจากนั้นก็มีเพลงมีการประชุม The song leader said, ผู้ for, แต่งเพลงบอกว่า for closing song, shall we gather at the river? แล้วก็เพลงปิดประชุมเพลงบอกว่าเราจะพบกันที่ริมชนน้ We have the choice to make. ำเรามีทางที่จะต้องเลือก Jesus calls us to make the choice each and every day. พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงเรียกพวกเราในการที่จะเลือกทุกวันและทุกเวลา God does not want us to choose lightly or without all the information. พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เราเลือกโดยที่ไม่ได้ให้ข้อมูลแก่เราเอง The world won't like it if we choose God. และเราจะเดินไปได้ถูกต้องถ้าเราเลือกเป็นพระผู้เป็นเจ้า The world does not have to live with the consequences of our choice, but we do. แต่โลกนี้ไม่ได้ดำเนินไปตามผลสืบเนื่องตามที่เราจะเลือก We can live for God or we can live totally for ourselves in the world. เราอาจจะจากองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือจากโลกนี้จากตัวเราทั้งหมด Choose you this day whom you will serve. ให้ในวันนี้ให้ท่านเลือกว่าท่านจะปฏิบัติรับใช้ผู้ใด That's my prayer.